ครับตอนนี้แก๊งปั่นป่วนนะครับได้เริ่มสตาร์ทจากมหาลัยมหิดลก็ตอนนี้ก็มาถึงวัดลานตากฟ้าก็คือปั่นป่วนนะครับก็ต้องแวะนิดนึงเหนื่อยแล้วทำยังรั่วพอปั่นป่วนเสร็จก็กำลังจะเดินทางเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอีกขมครับขมตัวหนักน้ำหนักขึ้นเยอะยางรั่วบอกแล้วว่าอย่าหนักเห็นไหมเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะอะไรเอาเสื้อมาทอด ตอนนี้ก็รอนะครับรอกันรอให้นายช่างประจำกลุ่มประจำแก๊งครับดูแลเทส